วัสดีครับเบียร์ซ่า APV วันนี้เราจะไปลุยเมืองผีไปมาเราบินสำรวจกันเลยก้อนแรกสำรวจดูว่าข้างในมีอะไรโอ้ยมีโถงมีทางเดินนกจ้ะทางเดินออกมาได้โอ้โรงงานทางตันนะครับเป็นลูกดันข้างหลังมีสระว่ายน้ำด้วยทางนี้ทำไม่ได้นี่ว่าลงได้แล้วเนี่ยลองดูปวดในโถงโอ้โหสัญญาณแย่ลงไปไหนก็ไม่รู้ครับขึ้นหัวใหญ่แล้วบินธรรมดาแล้วกันวันนี้ไม่รู้จะเลยพาพลิกออกไม่ได้โอ้ยลกตรงนี้สวยมีโถงให้เล่นมันก็ออกหน้าโรงงานโอ้ยเร็วไปหน่อยแบบหมดพอดีเปลี่ยนก้อน
เย็ดเคสำรวจที่ใหม่โคตรเสียวอะครับจริงๆยืนตรงนี้โอเคนะบินได้ทั่วบินได้ทั่วเหมือนกันนะยืนตรงเนี้ยจะเปลี่ยนแบตไปแต่ว่าไม่กล้าเล่นอะไรเสียวๆเลยอะถ้าพลาดมานี่ยับเลยนะทีเนี้ยแบตก้อนที่2เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าจะไปเกี่ยวกับสายไฟมั้งเสียวดิลองอะไรนี่เราจะโดนสายไฟเช่นนี้เป็นไรไหมไม่เป็นไรบินต่อได้บอกเลยใจไม่กล้าพอนี่ที่นี่จบนะมาคนเดียวในที่อย่างนี้เอาเรื่อง
ละเละครับกว่าจะเก็บมาได้เหนื่อยมากคือห้องมันล็อกอะเราออกไปหาคนเขาดูแลเขาก็ไม่อยู่แล้วเลยต้องไปตัดกิ่งไม้แถวนั้นมาต่อยาวประมาณ4 เมตร3 เมตรโยงก็เข้าไปเอาลำแต่บอกเลยโคตรเหนื่อยเลยกว่าจะเอามาได้